กิดอะไรขึ้นครับพี่บิ๊กมาผิดเส้นทางนิดนึงเมื่อกี้นะแยกครับทำยังไงต่อครับก็รถอันนี้กำลังขับอยู่ข้างหน้าก็วันนี้ก็ของกลางๆก็จางแค่โลขาจะทำอะไรก็คงไม่ต้องยืนยาอะไรครับพี่จางเอาอะไรมาแล้วนี่คืออะไรนะครับโดนใครคว้าไปกินได้ยินเป็นการไปทำใจไปกันให้ถึงฟ้าลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปลุยเลยจะรออะไรกันไหมลุยไปไม่มีคำว่าท้อลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปลุยเลยจะรออะไรทำไมลุยไปลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปลุยเลยจะรออะไรทำไมลุยไป1 กิโลนะครับจะถึงน้ำตกนะครับก็เข้าเป็นป่าดงดิบอันนี้จะเป็นป่าดงดิบป่าดิบนะครับไม่ใช่ป่าดงดิบป่าดิบชื้นนะครับกรุณาระมัดระวังให้เด้อครับเด้อหลายวันแล้วนะนี้ทางลงยาวนะครับผมไม่ได้เส้นทางก็เพื่อตามไปนะครับไปเรื่อยๆไม่เท่าไรก็พอไหวครับพอไหวก็หน้าด้านหน้าครับก็กำลังขับตัวหน้าเลยนะรอทีมพี่ไปจอดตามทางข้างหน้าไว้ก่อนเลยรอทีมลงไปเรื่อยนะครับตรงนี้จะลงเดียวแล้วลงไปหาน้ำตกนะครับเส้นทางก็รู้สึกจะพื้นที่ใหม่เส้นทางเดิมเป็นยังไงครับพี่บิ๊กก็ต้องนึกสภาพดูว่าฝนตกทั้งปีนะครับต่อมาเป็นทางน้ำจะไปเรื่อยผมว่ายังไม่ถึงนะครับทีนี้มา3 ครั้งแล้วครั้งที่4น่าจะถึงคราวนี้น่าจะถึงนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปดูข้างหน้าลายหน้าครับนี่จะเป็นพื้นที่ป่าไผ่นะป่าไผ่แล้วเข้าป่าไผ่นี่ก็ลงมาก็จะขึ้นนิดนึงนะครับนี่ก็จะเริ่มขึ้นแล้วจากป่าชุดสนก็เป็นป่าไผ่ป่าชื้นนะครับนะป่าที่เกิดขึ้นแห้งดูรอที่บ้านที่ร้านจอดเต็มกลางด้วยช้าไปก็โดนใครคว้าไปกินได้ยินเป็นการไปทำใจไปกันให้ถึงฟ้านี่ก็ลงอีกเดินนึงนะครับลงอีกก็จะเป็นข้ามห้วยนะครับจากที่คุณสมาชิกแจ้งมาอันนี้ก็เป็นที่พักดูที่พักครับที่พักของบ้านนี่หาปลาครับหาปลาเราต้องคู่ครับเราต้องคู่ข้างหน้ามีประกาศที่ว่าตกมากทางลงนะเป็นสมาชิกให้คอยรอครับให้คอยรอเลยครับก็ลองให้มันรู้กันไปหัวใจลุยเข้าไปให้มันสุดตัวสุดใจก็ไม่มีคำว่าท้อลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปจะรออะไรทำไมลุยไป
ที่ลงก็สนุกนะครับเป็นทางที่ค่อนข้าง ว่า จะ จะลงมือไวๆสุดใจจะไม่มีคำว่าท้อลุยเลยลุยเลยลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปลุยไปลุยไปลุยเลยลุยเลยลุยเลยจะรออะไรทำไมลุยไปลุยไปลุยไปลุยเลยลุยเลยลุยเลยจะรอเวลาทำไมลุยไปลุยไปลุยไปลุยเลยลุยเลยลุยเลยจะรออะไรทำไมลุยไปลุยไปลุยไปลุยเลยลุยเลยลุยไป มาเติมมาเรื่อยๆสวยมีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีมีให้เพียงนิดน้อยมีแต่ไม่เกินร้อยไม่มีเงินบางคุณจะได้ไม่ได้น้อยไม่มี โอเคตลาดเย็นเลย อยากให้เขามีไหมมีโจทย์และจับเจ้าที่ไรหน้าตาได้สักคนหายโซลาเธอที่ได้ก็แค่มองหายกันฉันได้ไหมให้แค่เท่าตายายในบ้านไม้สุดท้ายของดวงชีวันเคียงคู่กันแบบนี้ให้หัวโรยกับทุลีนำสู่ธรณีฝันรักนี้ไปพร้อมกันฝันรักไปพร้อมกันฝันรักไปพร้อมมีเธออยู่กับฉันสู้งานในทุกวันโอ้ถึงไรยศอาสนินาได้ ไหลเลยจ้าไหลไปเลย ประชาได้ ไหลไปเลย ยังรอกันไหม เงินทองหาแต่แดกกับผู้ไปเราจะรักกันจนแก่เท่าไม่ใช่รักกันไว้แค่เดาบางผู้รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันหวังเอาบางที่รักกันแต่ว่านอนตู้หวยบางคนรักกันแต่ว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักมวยก็ใช่เลยเอิ้นชายเขาหิ้งน้ำทองเธอที่รักจะไม่คว้าเลยหัวใจจะได้จะได้ฉันได้ไหมให้แค่เท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้หัวโรยเป็นผู้ดีกลับสู่รอรักในฝันรักนี้ไปพร้อมกันฝันรักไปพร้อมกันฝันรักไปพร้อมกันมีเธออยู่กับฉันสุขงานในทุกวันเดี๋ยวมันบนอีกสามเป็นลมนะเด็กอยู่เด็กอยู่อย่า